การค้นพบคลื่นไมโครเวฟการค้นพบคลื่นไมโครเวฟเริ่มจากทฤษฎีของแม็กซ์เวลล์ในปี 1865 และการทดลองของเฮิร์สต์ในปี 1887 ที่พิสูจน์การมีอยู่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในปี 1945 Persistencer พบว่าคลื่นไมโครเวฟสามารถใช้ทำอาหารได้ส่งผลให้เครื่องไมโครเวฟเชิงพาณิชย์ถูกพัฒนาในปี 1347 และเข้าสู่ตลาดในปี 1960 ทำให้คลื่นไมโครเวฟมีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวัน ประเภทคลื่นไมโครเวฟ 1. คลื่นไมโครเวฟสำหรับการสื่อสารใช้ในการสื่อสารไร้สายเช่นโทรศัพท์มือถือ Wi-Fi และการสื่อสารผ่านดาวเทียม 2. คลื่นไมโครเวฟสำหรับการทำอาหารใช้ในเครื่องไมโครเวฟเพื่อทำอาหารโดยทำงานที่ความถี่ประมาณ 2.45 กิกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็นความถี่ที่สามารถทำให้โมเลกุลของน้ำสั่นสะเทือนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. คลื่นไมโครเวฟในเรดาร์ใช้ในระบบเรดาร์เพื่อการตรวจจับและติดตามวัตถุเช่นเรดาร์การบินและเรดาร์สำรวจอากาศ 4. คลื่นไมโครเวฟสำหรับสำรวจทางวิทยาศาสตร์ใช้ในการสำรวจทางธรณีศาสตร์และการศึกษาโครงสร้างของสสารเช่นในการสำรวจดาวเคราะห์และการตรวจวัดระยะทาง 5. คลื่นไมโครเวฟที่ใช้ในอุตสาหกรรมใช้ในกระบวนการผลิตและการอบแห้งเช่นการทำอาหารและการแปรรูปอาหาร 6. คลื่นไมโครเวฟสำหรับการแพทย์ใช้ในการบำบัดและการตรวจวัดเช่นการรักษาเนื้องอกด้วยคลื่นไมโครเวฟคุณสมบัติความถี่ความยาวคลื่น 1. การสะท้อนและการดูดซับคลื่นไมโครเวฟสามารถสะท้อนกับโลหะและดูดซับโดยวัตถุที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบสูงได้ดีซึ่งเป็นหลักการที่ใช้ในการทำงานของเตาไมโครเวฟ 2. การส่งผ่านในชั้นบรรยากาศคลื่นไมโครเวฟมีความสามารถในการส่งผ่านชั้นบรรยากาศโลกได้ค่อนข้างดีจึงมักถูกนำไปใช้ในการสื่อสารผ่านดาวเทียมและโทรคมนาคม 3. การหักเต็มคลื่นไมโครเวฟมีการหักเต็มเมื่อผ่านอากาศทำให้สัญญาณไมโครเวฟมีความเสถียรสูงและสามารถส่งผ่านระยะไกลได้ดีความถี่และความยาวคลื่นความถี่ frequency มีความถี่อยู่ระหว่าง0.3 กิกะเฮิรตซ์ถึง 300 กิกะเฮิรตซ์ส่วนในการใช้งานนั้นส่วนมากนิยมใช้ความถี่ระหว่าง 1 กิกะเฮิรตซ์ถึง 60 กิกะเฮิรตซ์เพราะเป็นย่านความถี่ที่สามารถผลิตขึ้นได้ด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ความยาวคลื่น wavelength คลื่นไมโครเวฟมีความยาวคลื่นประมาณ 1 มิลลิเมตรถึง 1 เซนติเมตรประโยชน์ของคลื่นไมโครเวฟการสื่อสารโทรคมนาคมใช้ส่งสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมครัวเรือนใช้ในเตาไมโครเวฟเพื่ออุ่นและทำอาหารการแพทย์ใช้รักษามะเร็งด้วยเทคนิคไฮเปอร์เทอร์มีอาเรดาร์ใช้ตรวจจับวัตถุและการเคลื่อนไหววิจัยวิทยาศาสตร์ใช้ศึกษาโครงสร้างวัสดุสำรวจระยะไกลใช้สร้างภาพถ่ายทางอากาศโทษของคลื่นไมโครเวฟ 1. ผลกระทบต่อสุขภาพอาจเกิดความร้อนสะสมในเนื้อเยื่อเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็ง 2. รบกวนอุปกรณ์ไฟฟ้ารบกวนการทำงานของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ 3. อันตรายจากเตาไมโครเวฟการใช้งานไม่ถูกต้องอาจเกิดการระเบิดหรือความร้อนเกิน 4. ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอาจรบกวนสัตว์ที่ไวต่อคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า